วยด้วยเลสเมจิกเอ็กซ์เครื่องนี้คุณสามารถกินทุกอย่างได้แค่ออกกำลังเพียงครั้งละ60 วินาทีคิดสูตรเลสเมจิกเอ็กซ์เพื่อระยะเวลา4 สัปดาห์ผู้ท้าชิงคนแรกคือเมกุมิโอฮิระอายุ 41 ปีเป้าหมายในการพักสุดครั้งนี้ของเธอคือเพื่อช่วยครอบครัวเห็นว่าเธอลดน้ำหนักได้ฉันมีลูกชายวัยรุ่นเมื่อเขาชอบบอกว่าแม่พุงแม่ดูแย่มากแบบนี้ค่ะหรือมันก็พูดว่ามันน่าอายมากเลยแล้วทำอะไรสักอย่างคุณแม่เดี๋ยวนี้ลูกชายคนเล็กเขาไม่เรียกฉันว่าแม่แล้วล่ะค่ะเขาเรียกฉันว่ายักษ์เลยล่ะค่ะส่วนสามีของเธอล่ะ นานแล้วครับที่ไม่ได้จับผมของเธอโอ้โหแม่เจ้าเป็นชั้นเลยนะ อะ เธ ไร อทั้งหมดที่เธอทำได้ก็คือแสดงให้ครอบครัวเห็นว่าเธอลดน้ำหนักได้ แต่ก่อนอื่นเรามาวัดขนาดตัวเธอต่อหน้าครอบครัวกันก่อนน้ำหนัก